สวัสดีค่ะก็ได้เวลาแล้วนะคะก็ขออนุญาตเริ่มเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการอบรมครั้งนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับนักเรียนแล้วก็คุณครูที่ปรึกษาแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกคนนะคะเข้าสู่ฟ้าใหม่ยัง Competition Mapping ยัง Projector Mapping Competition 2022นะคะครั้งนี้จะเป็นเวิร์กช็อปครั้งแรกที่เราจัดขึ้นนะคะซึ่งเป็นระบบการออนไลน์ครั้งแรก แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นการแนะนำการจัดการประกวดอย่างเป็นทางการรวมถึงการให้คำปรึกษาใดๆก็ตามนะคะเอ่อขออนุญาตแนะนำตัวนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริธรศรีชราคมอาจารย์ประจำคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นเลขานุการศูนย์ปฏิบัติการศิลปกรรมดิจิทัลหรือฟ้าใหม่นะคะซึ่งฟ้าใหม่ย่อมาจาก FAA ชื่อคณะนะคะ Faculty of Fine and Applied Arts Multidisciplinary Art Innovation Center ชื่อภาษาไทยว่าศูนย์ศิลปกรรมดิจิทัลลองเซิร์ชหารายละเอียดได้ทั้งทางหลายๆคนคงรู้จักเราจากทาง Facebook หรือทาง IG นะคะแล้วเรามีเว็บไซต์นะคะเราจะเน้นเป็นศูนย์ปฏิบัติการที่เน้นการบูรณาการและการทำงานร่วมกันระหว่างศิลปะและศาสตร์อื่นๆโดยใช้สื่อทางดิจิทัลเป็นหลักนะคะเราทำนิทรรศการเราจัดการทดลองมีผลงานวิจัยมีโครงการต่างๆมากมายนะคะทั้งที่จัดไปแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นซึ่ง Youth Projection Mapping Competition ในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ฟ้าใหม่เป็นผู้จัดขึ้นโดยร่วมกับนะคะทีม Bangkok Mapping Competition นะคะซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปครั้งแรกที่จะแนะนำให้ผู้สมัครทุกคนได้รู้จักว่า Projection Mapping คืออะไรเราจะทำอะไรเราคิดอย่างไรแล้วก็เราสนใจอะไรนะคะเรามาดูกันว่าในการทำงานศิลปะผ่านสื่อดิจิทัลสายนี้เราต้องคิดอะไรบ้างเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องบูรณาการศาสตร์อะไรบ้างเราควรจะระวังเรื่องอะไรและใช้อะไรบ้างซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างผลงานการสร้างสรรค์งานซึ่งทางศูนย์ศิลปกรรมและทางคณะศิลปกรรมศาสตร์เชื่อกันว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีและเป็นการฝึกฝนที่ดีให้น้องๆไปเริ่มหัดใช้ในการบูรณาการการทำงานศาสตร์อื่นๆร่วมกับศิลปะในอนาคตนะคะจริงๆแล้วมันคือการสร้างสรรค์องค์ความรู้แล้วก็นวัตกรรมในการผสมผสานศิลปะเข้ากับเทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆดังนั้นวันนี้เราก็จะจัดการอบรมขึ้นมาครั้งแรกนะคะโดยเวิร์กช็อปจะนำโดยคุณธนพงษ์พานิชชอบขออนุญาตเรียกว่าพี่เฟียสนะคะพี่เฟียสเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็กรรมการผู้จัดการของยิ้มเสมอสตูดิโอนะคะพี่เฟียสเป็นศิษย์เก่าคณะสถาปัตย์จุฬาแล้วก็ร่วมทำงานกับพวกครูขออนุญาตเรียกว่าครูมั่มตัวเองนะคะร่วมกันในงานโครงการของจุฬาของสถาปัตย์แล้วเราก็เห็นผลงานแล้วเราก็จะเห็นผลงานของยิ้มเสมอน้องๆลองไปเซิร์ชดูได้ยิ้มเสมอสตูดิโอใน Facebook ใน YouTube จะเห็นงานทั้ง projection mapping นะคะแล้วก็ lighting installation งาน art installation digital art ในรูปแบบต่างๆในงานเทศกาลต่างๆมากมายที่จัดขึ้นไม่ว่าจะเป็น Lightning Bangkok Design Week หรืออะไรหลายๆอย่างนะคะซึ่งเป็นการรวบรวมการนำศาสตร์การนำเสนอมุมมองแปลกๆเกี่ยวกับงานศิลปะทั้ง Digital Installation นะคะก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพราะว่าเข้าใจว่าวันนี้เนื้อหาคงเยอะและแน่นมากพอสมควรนอกจากการเวิร์กช็อปซึ่งพี่เฟสก็จะมาอธิบายเรื่องprojection mapping คืออะไรการทำเริ่มอย่างไรเครื่องมือที่ทำงานต่างๆเราต้องใช้อะไรบ้างทำยังไงวิธีสร้างงานวิธีสร้างภาพในขณะเดียวกันวันนี้เดี๋ยวตอนก่อนเลิกทั้งครูและพี่เฟสก็จะมาคุยกันว่าจากการที่เราเข้าร่วมเวิร์กช็อปครั้งนี้แล้วเนี่ยก่อนเราจะผ่านรอบหนึ่งได้ไปสู่รอบสองซึ่งทุกคนจะต้องเตรียมส่งผลงานรอบหนึ่งหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะจะต้องทำอะไรบ้างพวกครูจะพิจารณาอย่างไรคณะกรรมการจะคัดเลือกผู้เข้าร่วมประกวดอย่างไรนะคะและจะพัฒนาผลงานกันไปอย่างไรก็ระหว่างนี้นะคะก็ขออนุญาตเชิญพี่เฟียสเริ่มได้เลยค่ะขอบคุณค่ะถ้ามีอะไรนิดนึงถ้ามีอะไรถามในแชทเดี๋ยวเราจะมีเปิดโอกาสนะพี่เฟียสนะเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้น้องๆยกมือถามหรือพิมพ์แชทแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยกันตอบถ้าไม่เข้าใจนะคะแต่เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เฟียสลองค่อยๆอธิบายก่อนเชิญพี่เฟียสค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกท่านนะครับแล้วก็อาจารย์แล้วก็คุณครูที่ปรึกษาทุกท่านนะครับจำนวนกว่า300กว่าคนนะครับ370กว่า380คน
นะครับผมชื่อเฟียสนะครับก็ปัจจุบันเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับแล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัทยิ้มเสมอสตูดิโอนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Bangkok Projection Mapping Competition นะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่ถูกทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะอันดับแรกก็คือเหมือนพยายามที่จะส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับเกี่ยวกับการทำสิ่งที่เรียกว่า projection mapping หรือว่าการใช้โปรเจคเตอร์มาฉายบนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่ามันคืออะไรเนาะโอเคเพื่อในประเทศไทยนะครับก็เราก็จัดกันมาประมาณปีนี้ก็จะกำลังจะจัดเนี่ยเป็นปีที่3นะครับในช่วงสิ้นปีนี้นะครับนี้ก็ได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับเกียรติจากทางคุมัมนะครับแล้วก็โครงการนะครับฟ้าใหม่นะครับYouth Projection Mapping นะครับในการที่จะมาพาน้องๆนะครับมาเรียนรู้ว่าprojection mapping มันคืออะไรเราจะทำอะไรกับสิ่งนี้ได้มันเป็นประโยชน์ยังไงในการที่เราจะเอาสิ่งนี้มาเรียกว่าสร้างสรรค์ผลงานเชิงเชิงศิลปะนะครับหรือว่าอาจจะเอาไปทำอะไรเป็นในเชิงอาชีพได้ไหมในอนาคตอันไกลอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวที่จะพาน้องๆไปร่วมชมกันดีกว่าว่า projection mapping มันคืออะไรแล้วกันนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่อง Introduction to Projection Mapping นะครับ Projection Mapping คืออะไรนะครับเราไปดูกันนะครับถ้าให้พูดง่ายๆเนาะคือผมว่าทุกคนจริงๆเราไม่ได้ไปโรงเรียนกันนานแล้วคิดว่านะช่วงนี้ก็น่าจะกลับไปแต่ว่า anyway เราไปโรงเรียนกันเนาะก็ทุกห้องเรียนทุกวันนี้มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโปรเจคเตอร์ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ที่บางทีแล้วก็เอาไปคุณครูก็เอาไปใช้ฉายภาพเป็นสไลด์ presentation ใดๆก็แล้วแต่บนหน้าจอแล้วก็เรียนกันไปอะไรเงี้ยบางทีพี่ว่าพี่ไม่แน่ใจเนอะน้องๆบางคนอาจจะเป็นแบบพี่ในวันที่พี่ตอนที่พี่อยู่ช่วงมัธยมพี่ก็ชอบเอาตัวกลางพักกลางวันพี่ก็จะเปิดโปรเจคเตอร์ในห้องแล้วก็แอบเปิดเพลงแอบเปิด YouTube อะไรในห้องแล้วก็วันดีคืนดีพี่ก็จะไปยืนอยู่หน้าสกรีนโปรเจคเตอร์แล้วก็ให้เพื่อนอีกคนนึงเปิดโปรแกรมถ้าที่พี่จำได้ก็คือโปรแกรม Paint แล้วก็วาดลายบนตัวพี่อะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็สนุกมากเลยในช่วงเวลาตอนนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ไปมาคือพอพี่เรียนในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็จบมาเนี่ยมันก็ทำให้เราค้นพบว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำเมื่อก่อนที่เราเอาตัวเนี่ยไปยืนอยู่หน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยแล้วก็เอาให้คนมาวาดบนตัวเราด้วยภาพกราฟิกเนี่ยเฮ้ยมันเข้าข่ายกับสิ่งที่เรียกว่า projection mapping เว้ยนั้น projection mapping คืออะไรนะครับ projection mapping ในนิยามมันคือการเอาเครื่องฉายหรือโปรเจคเตอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมาฉายลงบน 3D object 3D surface สถาปัตยกรรมหรือว่าพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับเพื่อบอกเล่าเรื่องราวผ่านพื้นที่นั้นเพื่อส่งเสริมบริบทหรือเปลี่ยนแปลงบริบทโอ้โหบริบทเป็นคำที่ยากมากเพื่อส่งเสริมคุณค่าให้กับพื้นที่นั้นอะไรประมาณนั้นดีกว่านะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า projection mapping นะครับ
ตื่นเต้นนะสิครับน้องๆตื่นเต้นกันหน้าจอกันใช่ไหมฮะโอเคครับก็เมื่อกี้นะครับก็คือเหมือนเป็นตัวอย่างคร่าวๆของ projection mapping แล้ว projection mapping เนี่ยมันมีจริงๆแล้วใครจะคิดนะว่าโปรเจคเตอร์ที่เราเห็นกันในห้องเรียนของพวกเราเนี่ยมันจะมีประโยชน์กันขนาดนี้นะนอกจากที่จะไปฉายในห้องเรียนห้องประชุมฉายสไลด์ฉายภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ทุกวันนี้เนาะก็เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ใช้เครื่องฉายหนังแบบที่เป็นม้วนๆอะไรแต่ก่อนแล้วเขาก็ใช้โปรเจคเตอร์เนี่ยเสียบไฟล์ก็ฉายไปมันก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายในธุรกิจหรือว่าในอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมเนาะมีประโยชน์ได้หมดเนาะซึ่งอย่างตัวอย่างที่พี่เอามาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเนาะก็เขาจะเอาไปใช้กับคอนเสิร์ตเอาไปใช้กับร้านค้าเอาไปใช้กับผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยในการที่เขาการเอา position mapping มาใช้เนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าการเลือกพื้นผิวก่อนนะคือพื้นผิวในการทำในการทำ position mapping เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมากมายก็ประโยชน์ที่พูดไปเมื่อกี้มันก็พูดไปแล้วแหละว่ามันตอบโจทย์หลายๆอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าพื้นผิวเนี่ยหลักๆที่พี่พอจะสโคปได้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ2 ถึง 3พื้นผิวนะครับที่เขาจะเอา position mapping เนี่ยไปใช้กันนะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือเป็น architectural ก็คือสถาปัตยกรรมนะครับสถาปัตยกรรมตึกอาคารบ้านช่องอะไรพวกนี้นะครับทั้งข้างนอกนะครับและข้างในนะครับอันที่สองเนี่ยก็คือเป็นตัว object นะครับวัตถุสิ่งของวัตถุสิ่งของนะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่า installation หรือว่าสถาปัตยกรรมชั่วคราวเป็น object ที่ build ขึ้นมาหรือว่าสถาปัตยกรรมชั่วคราวนะครับหรือว่ามันอาจจะเป็น merchandise อะไรบางอย่างสิ่งของรถยนต์เสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อื่นใดๆซึ่งเดี๋ยวพี่จะให้ดูในระดับต่อไปนะครับผมอ่า อย่างเช่นพื้นที่นะที่เป็นเชิงสถาปัตยกรรมนะครับอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวจะยกตัวอย่างหนึ่งมานะครับเป็นหนึ่งผลงานนะครับของเป็นเกสในงานที่ได้จัดไปใน Bangkok Projection Mapping 2021นะครับก็เดี๋ยวยังไงต้องถ่ายรูป ให้เปิดไมค์อยู่หรือเปล่าเอ่ย ขออนุญาตพี่เฟียบแอบย้ำนิดนึงนะคะ ใครเปิดไมค์อยู่ช่วยรบกวนปิดไมค์ตลอดเวลานะคะขอบคุณค่ะโอเคสิ่งที่จะเปิดให้ดูเนี่ยก็คือเป็นอาคารหนึ่งนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมซึ่งเราก็ให้อาคารเนี้ยเป็นโจทย์ของการทำ projection mapping ในปีที่ผ่านมานะครับผมก็ไปดูกันว่าเฮ้ยตัวสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งอันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้ก็เป็นอาคารในขนาดประมาณนี้นะครับเล็กมันอันนี้เป็นอาคารที่ใหญ่มาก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 นะครับจัดที่บูคาเรสต์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหมือนเป็นอีกหนึ่งโรโมเดลและอีกหนึ่งทีมที่นะครับที่แบบว่าที่อยู่ในใจพี่เป็นไอดอลพี่คน
นะครับเราจะเห็นนะว่าตัวอย่างที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะเท้าความให้ฟังนิดนึงว่าความพิเศษของ projection mapping เนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยสร้างภาพนะครับสร้างภาพภาพเคลื่อนไหวพวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยเพื่อพื้นที่นั้นเลยนะครับมันจะไม่ใช่ว่าเราไปอัดวิดีโอใดๆมาเป็นเอ่อเป็นเป็นฟอร์แมตหรือว่าเป็นภาพจากมือถือแล้วก็เอาไปฉายลงในตึกเลยเนาะคือเรื่องประตูหน้าต่างเสาบอดี้บอร์ดหรือว่าเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าคาแรคเตอร์ของตึกนั้นนะครับหรือว่าวัตถุนั้นน่ะมันก็ต้องเอามาอยู่ในการคำนึงถึงในการที่จะคิดเกิดการสร้างไอ้ตัวคอนเทนต์พวกนี้ด้วยนะครับมาบิดตึกอะไรพวกเนี้ยครับทำให้คนรู้สึกว่าตึกมันมีมูฟเมนต์ตึกมันมีการขยับเยื่อนได้อะไรประมาณโอเคไปหาดูกันนะครับงานชื่อว่า Digital Horizon ของมิเคลพี่อ่านไม่แน่ใจพี่อ่านผิดอาจจะขอโทษด้วยนะครับชื่อคุณมิคาเอลบูสเกตนะครับประมาณนั้นครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นมาทั้งหมดเนาะที่เราเห็นมาทั้งหมดมันคือการฉายภาพบนสถาปัตยกรรมแบบด้านนอกนะครับ outdoor นะครับถ้าเกิดว่าเอามาฉายในพื้นที่ที่เป็น indoor ล่ะเป็น interior ล่ะมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่พี่ค่อนข้างจะเรียกว่าก็เป็นไอดอลพี่เหมือนกันนะครับชื่อทีมชื่อว่า Moment Factory นะครับงานเนี่ยเขาจัดในโบสถ์หนึ่งนะครับโปรเจกต์เขาชื่อว่า Aura นะครับลองไปดูกันนะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่มาทำคอมพิวเตอร์ CG ในคอมพิวเตอร์อะไรนะมันคือเกิดขึ้นจริงมันคือเกิดจากการเอาโปรเจคเตอร์ฉายภาพเข้าไปในสถาปัตยกรรมหรือว่าไอการออกงานออกแบบภายในจริงๆนะครับก็จะนอกเหนือจากโปรเจคเตอร์เช่นการยิงเลเซอร์ก็จะเป็นศาสตร์หนึ่งที่ไม่ใช่ที่มาควบคู่กับโปรเจคเตอร์อะไรประมาณดูของใหญ่ๆไปแล้วมาดูว่าแล้วถ้าเกิดว่าเขาจะทำอ็อบเจกต์เล็กๆได้ไหมสมมติว่าใครอยากทำอะไรเล่นๆที่บ้านอย่างเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการทำมีน้องๆคนไหนจะแต่งงานแล้วไหมครับยังนะครับเด็กกันอยู่ขอไปนะครับคุณครูอันนี้ก็เป็นการแบบปิ้งเหมือนเป็นกิมมิคของในงานแต่งงานเอาเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เนี่ยมาฉายบนเค้กแต่งงานก็น้องๆก็เก็บไปเป็นไอเดียก็ได้เผื่ออนาคตนะครับเรียนจบแล้วมีงานทำสร้างครอบครัวก็นะครับแบบปิ้งบนเค้กแล้วก็ที่ได้ครับผมน้ำตกเค้กมันเป็นชั้นน้ำตกก็ไม่ใช่ว่าแบบเขาไปเอาฟุตเทจน้ำตกมาแล้วก็ตกแบบตกอะไรก็ไม่รู้ซึ่งมันก็ต้องตกให้มันได้จังหวะแบบเค้กตกมาปุ๊บอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นการเล่าเรื่องราวก็แล้วแต่เขาว่าจะเล่าเป็นภาพเราเป็นตัวอักษรเราเป็นกราฟิกเราเป็นอะไรก็แล้วแต่การเอามาฉายร่วมกับสินค้าหรือว่าเรียกว่า merchandise อะไรพวกนี้อย่างเช่นนี้ก็รองเท้าของ Nike นะครับ
ามาวางเลยแบบปิ้งกับรองเท้าเล่าเรื่องราวผ่านรองเท้าบ้านใครมีรองเท้าก็ลองออกแล้วถ้ามีโปรเจคเตอร์ก็ลองออกแบบเล่นก็ได้โอเคของปากของคอครับหรือบ้านน้องคนไหนมีรถนะครับบ้านน้องคนไหนมีรถก็ขอคุณพ่อขอคุณแม่นะครับแล้วถ้ามีโปรเจคเตอร์ด้วยก็ลองขอคุณพ่อคุณแม่ฉายภาพใส่รถก็ลองดูก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ารถคุณพ่อคุณแม่เสียหายนี่พี่ไม่รับผิดชอบนะครับก็ไปเจรจากันเองนะครับซึ่งความการจะแมปรถยนต์ในพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราเอาโปรเจคเตอร์ไปฉายตรงๆเนาะอย่างตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาก็ต้องแรปตัวรถทั้งคันเป็นสีขาวก่อนนะครับสีขาวเนี่ยคือสีที่ดีที่สุดนะครับในการที่เราเนี่ยจะเอาโปรเจคเตอร์เนี่ยไปฉายบนอะไรก็แล้วแต่ให้นึกเสมอว่าทำไมตัวหน้าจอที่อยู่ในห้องเรียนเราอะครับไอตัวสกรีนโปรเจคเตอร์ที่อยู่ในห้องเรียนเราถึงเป็นสีขาวนะครับก็เพราะว่าสีขาวเนี่ยคือสีที่ดีที่สุดที่เวลาเราฉายอะไรไปเนี่ยเป็นสีใกล้เคียงสีที่ได้รับแสงมาจากโปรเจคเตอร์นะครับเหมือนว่ารถจะวิ่งนะแต่รถอยู่นิ่งนะครับแล้วความพิเศษของตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยคือเราจะเห็นว่าเขาไม่ได้แค่ฉายภาพเนี่ยลงบนรถยนต์คันนี้อย่างเดียวเนาะเขาจะมีเขาเรียกอีกเลเยอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านหลังเป็นแบ็กกราวด์นะที่จะช่วยเล่าเรื่องด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยการทำโปรเจกต์แบบนี้เนี่ยมันจะส่งเสริมบริบทซึ่งกันและกันไปซะทั้งหมดเลยพื้นที่ทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับชิ้นงานทั้งหมดครับฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์แบบนี้จะมาช่วยตอบโจทย์การเล่าเรื่องพวกนี้ได้ครับหอมปากหอมคอครับหอมปากหอมคออืม หรือว่าอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่เอามาใช้ฉายบนเสื้อผ้าเรานะครับอย่างอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ของพี่เองนะครับชื่อโปรเจกต์ชื่อว่า Pick and Paint นะครับเราก็เอาตัวโปรเจกต์เราทำเป็นโปรแกรมออกแบบเสื้อผ้านะครับให้คนเนี่ยมาวาดบนเขาเรียกว่า interactive projector หรือว่าโปรเจคเตอร์ที่มันสามารถที่เราจะเอานิ้วเนี่ยไปเล่นกับจอได้แล้วมันก็จะมีโปรเจคเตอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยฉายไปบนเสื้อจริงๆครับเวลาที่เราวาดเนี่ยเห็นไหมเวลาที่เราวาดเนี่ยวาดบนที่เป็นเทมเพลตเนี่ยมันจะมีโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่งส่องไปที่เสื้อที่อยู่ข้างเนี่ยลักษณะประมาณนี้เสื้ออยู่นี่ส่องไปปุ๊บให้เขาได้เหมือนว่าเขาได้ออกแบบเสื้อตัวนี้แบบ real time แบบทันทีได้เลยนะครับอ่า ซึ่งถ้าคนชอบลวดลายอะไรก็กดเซฟกดอะไรกันไปแล้วก็เอาไปปริ้นเป็นผ้าจริงๆแล้วเอาไปเย็บเป็นเสื้อจริงๆก็ได้เลยอะไรประมาณนั้นครับโอเคเมื่อกี้ก็จะเป็นที่พูดไปก็เป็นเชิงสถาปัตยกรรมใช่ไหมเป็นobject วัตถุสารมิติใดๆนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในแง่แบบอื่นๆและที่เกี่ยวกับในแง่ของ art performance อื่นๆที่มันเกินกว่าที่เราอาจจะคิดก็ได้เช่นการเอามาฉายลงบนร่างกายนะครับที่เห็นเนี่ยคือเขาไม่ได้ปล่อยแสงจากตัวเองนะมีโปรเจคเตอร์ฉายใส่ตัวเขานะทุกคนอย่าตกใจนะครับ
นี่เขายังหลับตาอยู่นะ แต่ว่าเขาทำคอนเทนต์ให้ผู้หญิงคนนี้ลืมตา ก็สำหรับน้องๆนะครับ คนไหนที่มีมีพี่มีน้องนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ชวนพี่กับน้องเนี่ยมานั่งนิ่งๆนะครับ หลับตาแล้วเราก็ เราทำภาพถ้าอยากลองนะครับ แต่ก็ต้องบอกพี่กับน้องนะว่าอย่าลืมตานะถ้าเพราะแสงเข้าตาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรได้เนาะก็อาจจะลองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรียกว่าวัตถุหรือว่าแคนวาสที่แปลกออกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องบอกคุณครูทุกท่านก่อนนะครับว่าไม่ได้ส่งเสริมให้น้องมาทำการสักแทททูอะไรเนาะหรือว่าถ้าน้องอนาคตโตแล้วเนี่ย อยากจะพูดตรงแล้วกันครับ อยากจะสักเราก็อาจจะลองแบบปิ้งลายสักเนี่ยลงบนร่างกายตัวเราก่อนเผื่อว่าซ้อมก่อนไงซ้อมก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันอาจจะรู้สึกโอเคก็ได้นึกออกไหมว่าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้มันยังไงหรือว่าแค่1 ครั้งในชีวิตที่จะลองดูในการที่รอยสักอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราสักมันจะเป็นยังไงก็ลองเอาเทคนิค motion mapping ไปใช้ก็ได้ครับอ่าอะไรประมาณนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเขาเอาการทำ projection mapping เนี่ยมาควบรวมกับการทำสิ่งที่เรียกว่าการแสดงหรือว่า performance อะไรบางอย่างที่มันไม่ต้องแบบเป็นสถาปัตยกรรมฉายตรงๆเนาะอย่างอันนี้เนี่ยเขาเอามาเล่นกับจะเรียกว่าเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เอามาแสดงร่วมกับแขนกลที่ติดเป็นผนังสีขาวไว้อยู่คือสิ่งที่น้องๆเห็นเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะมีแขนกลอยู่เนาะแต่แขนกลมันติดตัวจอนี้ไว้อยู่เขาก็ทำโปรแกรมและสร้างคอนเทนต์ให้เวลาที่แขนกลมันขยับไปทางไหนเนี่ยไอ้ภาพคอนเทนต์เนี่ยมันจะตามตัวจอนี้ไปด้วยซึ่งพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงเห็นไหมแอบเห็นแขนกลอยู่ข้างหลังเนาะเออแต่ความพิเศษคือมันมีแขนกล2 อันด้วยหรือว่าบางคนเนี่ยเอาทั้งตัวเลยเอาทั้งตัวไปร่วม performance เลย
อะไรประมาณนี้ครับก็เมื่อกี้แหละครับก็คือทั้งหมดนะครับทั้งหมดของในช่วงของ intro to projection mapping นะครับว่า projection mapping คืออะไรนะครับก็คิดว่าน่าจะทำให้น้องๆแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านเนี่ยน่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะว่าprojection mapping คืออะไรประโยชน์ของเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้เนาะโอเคในส่วนต่อไปนะครับที่จะพูดถึงเนาะโอเคอะไรเมื่อกี้อาจจะทำได้ดูกันบ้างแล้วต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือว่าแล้วเครื่องมือในการใช้ projection mapping ล่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ how to projection mapping ตอน projection mapping มันทำยังไงนะครับใช้เครื่องมืออะไรนะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าก็หลักๆเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะน้องๆอาจจะพี่ไม่แน่ใจนะว่ายังทันในยุควิชาคอมพิวเตอร์อยู่หรือเปล่าแต่ว่า projection mapping เนี่ยพื้นฐานมันเหมือนวิชาคอมพิวเตอร์เลยนะครับวิชาคอมพิวเตอร์ซึ่งก็จะต้องมีฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับและก็processor หรือว่าซึ่งถ้าเกิดในภาษาของ projection mapping ก็คือการทำคอนเทนต์นะครับผมซึ่งตัวฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ของการทำ projection mapping หรือว่าฮาร์ดแวร์แปลว่าอะไรฮาร์ดแวร์แปลว่าอุปกรณ์ที่จับต้องได้เนาะอุปกรณ์จับต้องได้ที่เป็นชิ้นพาร์ทเนี่ยหลักๆเนี่ยมันมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับ3ส่วนหลักนะครับส่วนที่1เนี่ยก็คือขอไล่จดตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวไส้ในมันจะอาจจะไล่จากท้ายไปต้นนะครับส่วนที่1เนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์ต้องมีของมันต้องมีนะครับส่วนที่2เนี่ยก็คือเครื่องโปรเจคเตอร์นะก็คือเครื่องฉายส่วนที่3มันก็คือเขาเรียกว่า display signal cable แปลว่าอะไรแปลว่าสายสัญญาณนะครับก็คือสายที่เอาไว้เชื่อมจากคอมพิวเตอร์เนี่ยไปสู่โปรเจคเตอร์นะครับแต่สิ่งที่พี่เนี่ยผมเองเนี่ยจะพูดก่อนเนี่ยก็คือส่วนของโปรเจคเตอร์นะครับโอเคโปรเจคเตอร์เนี่ยในทุกวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นเป็นทั่วไปก็คือเครื่องฉายที่ต่อคอมพิวเตอร์เนาะแบบในทางขวามือที่เราเห็นกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยโปรเจคเตอร์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปเนาะคือเราไม่อยากให้ในมุมมองของทุกคนอะสโคปว่าโปรเจคเตอร์มันคือเครื่องฉายที่ต่อคอมพิวเตอร์อย่างเดียวแต่สำหรับเราแล้วมันคือเรียกว่ามันคือเครื่องฉายภาพอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถฉายภาพขนาดใหญ่ออกมาได้แล้วกันเนาะซึ่งเมื่อก่อนซึ่งน้องๆไม่ทันคิดว่าน่าจะไม่ทันแล้วแน่นอนนะครับก็คือไอ้พวกตระกูลที่เป็น overhead projector หรือว่า slide projector คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นเนี่ย overhead projector คือคุณครูเวลาสอนที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเอาเหมือนเป็นแผ่นใสนะแผ่นใสมาวางไว้ไอ้บนเนี้ยบนไอ้ส่องสว่างตรงเนี้ยวางเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีกรรมวิธีในการที่จะทำให้เกิดการหักเหของแสงอะไรก็แล้วแต่แล้วภาพมันจะฉายขึ้นไปบนหน้าจอได้หรือว่าเป็นบนสกรีนได้ซึ่งก็เป็นแผ่นใสวางเสร็จเอาออกวางเสร็จเอาออกวางเสร็จเอาออกเป็นอย่างนั้นไปนะครับต่อมาวิวัฒนาการมามันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสไลด์โปรเจคเตอร์นะครับจากแผ่นใหญ่ๆกลายเป็นเหมือนเป็นถ้าถ้าให้ถ้าให้พี่เข้าใจมันก็จะเป็นเหมือนเป็นซ็อกเก็ตเล็กๆแบบนี้เราก็จะเห็นไอ้ตัวคีย์ตรงนี้ก็เล็กๆๆๆพวกนี้ก็คือแผ่นสไลด์หมดเลยคือเขาก็จะวางเสียบวิธีการก็คือเปิดไฟเสร็จปุ๊บกดปุ่มมันก็จะแสดงถัดไปกดปุ่มแสดงถัดไปกดปุ่มแสดงถัดไปเรื่อยก็จะเป็นแบบยุคแมนนวลมากๆแบบทำมือสุดๆอะไรเงี้ยต่อมามันก็จะเป็นเรื่องของไอ้ตัวโปรเจคเตอร์ที่เราเห็นกันในทุกวันนี้แล้วเนาะก็คือถ้าในให้ความหมายของพี่จะเรียกมันว่า business projector นะครับหรือว่าโปรเจคเตอร์เพื่อการเรียนโปรเจคเตอร์เพื่อธุรกิจฉายในห้องประชุมฉายในห้องเรียนอะไรเงี้ยโปรเจคเตอร์ตัวเล็กนะครับพี่จะเรียกว่าโปรเจคเตอร์ตัวเล็กสุดท้ายก็จะเรียกว่ามีอันนึงเขาเรียกว่า high brightness projector คือโปรเจคเตอร์ตัวเริ่มนะใหญ่มากนะครับบางทีใหญ่บางเครื่องนี่ใหญ่กว่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอีกครับนะครับซึ่งไอ้โปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็จะมีการปล่อยพลังลำแสงที่ว่าที่สูงมากนะครับอะไรประมาณนั้นก็มีฟังก์ชันอื่นใดๆที่กว้างกว่าไอ้โปรเจคเตอร์ตัวเล็กที่เราเห็นกันในปัจจุบันหรือว่าตามห้องเรียนนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาโฟกัสกับเรื่องโปรเจคเตอร์ที่เป็นในยุคปัจจุบันก็คือไอ้โปรเจคเตอร์2 ตัวที่พี่บอกไป2 ตัวเมื่อกี้นะครับแล้วความแตกต่างของมันคืออะไรเนาะก็แน่นอนของมันใหญ่กว่ามันก็ต้อง performance ดีกว่านะครับสว่างกว่า contrast
หรือว่าค่าความเข้มแสงต่างๆมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่วน Business Projector ก็ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่ว่าฟังก์ชันของเขาก็เพื่อฉายภาพทั่วไปไม่ได้ต้องการที่จะภาพสดสีสันงดงามอะไรขนาดนั้นนะครับความดีงามของโปรเจคเตอร์ตัวใหญ่ก็คือมันสามารถที่จะติดตั้งได้หลากหลายมากกว่านะครับสามารถพลิกแพลงตะแคงตั้งอะไรก็เพื่อการทำ Position Mapping โดยเฉพาะมีมีทางเลือกในการเลือกสายสัญญาณต่างๆแล้วความพิเศษก็คือโปรเจคเตอร์เนี่ยน้องๆรู้ไหมว่ามันเหมือนกล้องถ่ายรูปคือมันสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้สมมุติว่าถ้าเราจะฉายภาพในระยะกำแพงเท่านี้แล้วโปรเจคเตอร์อยู่เท่านี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ให้เขารู้สึกว่ามันมันเป็นเลนส์เขาเรียกว่าเลนส์ซูมนะครับก็คือให้มันภาพมันกว้างขึ้นได้ถ้าเราถอยมาเราก็เปลี่ยนเลนส์จากไอ้ภาพกว้างนี้ให้กลายเป็นเลนส์ปกติอะไรประมาณนั้นก็คือมันเหมือนมันถ้าจะเหมือนกล้องถ่ายรูปเลยซึ่งสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับแล้วมันก็มีฟังก์ชันอะไรข้างในที่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดที่เอื้อต่อการทำ projection mapping แต่ทั้งนี้นั้นเองพี่ก็มองว่าเราเองก็ถ้าเราหาโปรเจคเตอร์ตัวไหนหาเครื่องฉายหรือหาโปรเจคเตอร์ตัวไหนที่สามารถฉายได้มันก็ดีกว่าก็คือไอ้พวก business projector พวกนี้คือหรือว่าโปรเจคเตอร์ตัวเล็กเนี่ยมันก็เรียกว่าพกพาสะดวกเข้าถึงง่ายราคาเป็นกันเองอะไรประมาณนั้นเนาะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเราอยู่บ้านนะครับหรือว่าอยู่ที่โรงเรียนแล้วถามว่าอยากทำ projection mapping พี่ก็จะบอกว่าขอแค่มีโปรเจคเตอร์ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเล็กแหละแค่นั้นก็พอแล้วนะครับพี่แนะนำสำหรับ beginner ทุกๆคนที่อยากจะทำ projection mapping ก็หาใช้โปรเจคเตอร์ตัวเล็กอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับอืมฟังให้ดีนะอย่างที่พี่บอกเนาะตั้งแต่ต้นเลยมันจะมีบางอย่างหรือว่าคำบางคำที่มันแบบดูเทคนิคดูแบบเข้าใจยากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามจะอธิบายให้ทุกคนฟังเนาะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าข้อมูลหรือว่าความไอคำศัพท์พวกเนี้ยหรือว่าความรู้พวกเนี้ยมันสำคัญและมันจำเป็นต่อการที่นายจะต้องรู้ไว้เพื่อเอาไปทำคอนเทนต์ motion graphic สำหรับการทำ projection mapping นะครับทีนี้ในตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยสิ่งที่เราควรจะรู้จากมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับมันมีอยู่4เรื่องหลักๆด้วยกันโปรเจคเตอร์เรื่องแรกเนี่ยก็คือค่าความสว่างนะครับ brightness นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะพูดกันเป็นหน่วยที่ชื่อว่า axis lumen หรือบางคนก็พูดว่า lumen หรือบางคนก็พูดว่า axis อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็รู้ไว้ก็ได้นะครับเผื่ออนาคตอาจจะเอาไปใช้ทำอะไรก็แล้วแต่ก็รู้ไว้บ้างก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าความสว่างนะครับ resolution หรือค่าความละเอียดของภาพที่ออกมาจากโปรเจคเตอร์นะครับหลายคนก็จะแบบมันซึ่งภาษาของโปรเจคเตอร์มันก็จะต่างจากที่เราเคยเห็นทีวีเนาะทีวีมันก็จะมีเคยไปเดินห้างเนาะ LG Full HD LG HD อะไรพวกเนี้ยซึ่งมันก็จะมีนั่นคือคำว่า Full HD HD อะไรพวกเนี้ยมันคือคำศัพท์ของการบอกค่าความละเอียดซึ่งรู้ไว้ก็ได้ไม่เป็นไรอืมต่อไปก็คือสิ่งที่เรียกว่า throw distance แล้วก็ขนาดภาพ throw distance คือระยะการฉายของโปรเจคเตอร์ไปสู่ตัวผนังที่เราจะฉายระยะเท่าไหร่และภาพที่เราจะฉายบนผนังนั้นนะมีขนาดเท่าไหร่ตรงเนี้ยก็จะเอาต้องรู้เพื่อที่จะมาคิดคำนวณว่าเราจะใช้โปรเจคเตอร์ตัวอะไรวะเราจะใช้เลนส์อะไรวะอะไรเงี้ยหรือว่าเอ่อความสว่างโดยรอบพวกนี้มันมีผลไหมกับตัวโปรเจคเตอร์เราอะไรประมาณนั้นนะครับสุดท้ายก็คือสายสัญญาณนะครับหรือว่า display signal cable ซึ่งมันก็จะมีสายสัญญาณ108,900เต็มไปหมดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอยู่ไม่กี่สายเราที่เราใช้กันเป็นปกติในทุกวันนี้นะครับอ่าเวลาเราอย่างพี่ทำงานเนี่ยการจะเลือกโปรเจคเตอร์สักตัวหนึ่งพี่ก็ต้องคิดและคำนวณว่าอย่างที่พี่บอกเนาะระยะฉายมันเท่าไหร่ภาพที่เราฉายเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่เราก็ต้องไปใช้สิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่า projector calculator หรือว่า throw distance calculator คือมันก็จะมีเหมือนเป็นโปรแกรมสำหรับการคำนวณเลยนะครับซึ่งโปรเจคเตอร์แต่ละเรียกว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์เขาก็จะมีไอ้โปรแกรมเนี้ยในการคำนวณนะครับผมสายสัญญาณนะครับก็เต็มไปหมดเลยมีอะไรเต็มไปหมดเลยแต่ว่าหนึ่งสายที่เราจะใช้กันหลักๆก็จะเป็นสายแรกเนาะก็คือว่า HDMI นะครับซึ่งพี่เชื่อว่าคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องของน้องๆก็น่าจะมีสายนี้หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเนี่ยก็น่าจะ
มีช่องให้เสียบสายนี้นะครับคอมพิวเตอร์นะครับก็อันนี้ก็โน้ตไว้เฉยๆสำหรับการทำ version mapping ที่ดีนะครับก็ใช้ Windows ตามเนี้ยกราฟิกการ์ดอะไรประมาณเนี้ยการ์ดจอครับแรมในเครื่องก็น่าจะประมาณนี้ ซึ่งก็ลองไปหากันดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำ version mapping นะครับเมื่อกี้ฮาร์ดแวร์ไปแล้วนะครับต่อไปคือส่วนของซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย2ส่วนหลักๆนะครับซอฟต์แวร์มันจะประกอบด้วย2ส่วนหลักๆครับหนึ่งเนี่ยฟังให้ดีเนาะหนึ่งนะคือซอฟต์แวร์สำหรับการสร้างภาพกราฟิกการสร้างคอนเทนต์การสร้างโมชั่นกราฟิกหรือว่าวิดีโอขึ้นมานะการสร้างวิดีโอซอฟต์แวร์ที่2เนี่ยคือซอฟต์แวร์สำหรับการใช้ mapping ก็คือเอาภาพอันเนี้ยมาโยนใส่ซอฟต์แวร์เนี่ยแล้วก็เอาซอฟต์แวร์เนี่ยปรับค่าต่างๆเพื่อให้ภาพเนี่ยมันตรงกับจุดที่เราต้องการน่าจะบนตึกบนอาคารอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคต่อไปนะครับก็ที่จะไปพูดถึงเรื่องว่า Content Creator นะครับก็คือไอตัวสร้างคอนเทนต์เนี่ยมันมีซอฟต์แวร์มันมีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับก็วันนี้ก็เป็นอินโทรเนาะก็เอามาบอกแล้วกันว่าเนี่ยน้องๆใครสนใจก็ลองไปดูโปรแกรมต่างๆเหล่านี้เป็นโปรแกรมที่สามารถจะมาช่วยน้องๆในการสร้างตัวคอนเทนต์ได้นะครับคอนเทนต์นี่คือไม่ใช่คอนเทนต์ใน YouTube นะหมายถึงคอนเทนต์ก็คือตัว motion graphic หรือว่าภาพตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีเนี่ยชื่อ Adobe Premiere Pro Adobe After Effects Cinema 4D Houdini Unreal Engine 3D Max Blender บลาบลาเอาเป็นว่าคือถ้าน้องๆถ้าตรงเนี้ยมันไม่มีโปรแกรมอะไรที่น้องๆใช้น้องๆก็แค่ไปหาว่าน้องๆถนัดโปรแกรมที่จะสร้างภาพเคลื่อนไหวยังไงด้วยวิธีในแบบฉบับของน้องก็ได้นะครับแต่อย่าลืมเหมือนที่พี่บอกเนาะเราสร้างภาพเคลื่อนไหวเราก็ต้องรู้บริบทรู้ว่าคาแรคเตอร์ของตัววัตถุที่เราฉายเนี่ยมันมีลักษณะประมาณไหนไม่ใช่ว่าเราจะสร้างภาพสร้างอะไรแล้วก็ไปฉายตรงๆมันสำหรับพี่แล้วมันจะไม่อยู่ในขอบหรือว่าขอบเขตของ position mapping ขนาดนั้นนะครับโปรแกรมสำหรับการเอาไว้ใช้ฉายทำ mapping นะครับก็คือสร้างวิดีโอจากโปรแกรมก่อนที่เสร็จปุ๊บเอาวิดีโอนั้นมาโยนใส่โปรแกรมนี้นะครับซึ่งไอโปรแกรมเหล่านี้มันก็จะมีหลากหลายเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Map Mapper นะครับโปรแกรมที่ชื่อว่า Touch Designer โปรแกรมที่ชื่อว่า Resolume Arena หรือว่าโปรแกรมที่ชื่อว่า Dataton Washout ก็แล้วแต่เราจะชอบกันนะครับซึ่งในคลาสนี้เนี่ยสิ่งที่พี่จะสอนนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยแอพพลายหรือว่าสมัครส่งประกวดเข้ามากันแล้วเนี่ยผู้ที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยก็จะได้มีโอกาสนะครับทำเวิร์กช็อปกับพี่ในการใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Resolume Arena ในการทำแมปปิ้งกันจริงๆนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำแมปปิ้งต่างๆเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นปัญหาที่พบกันบ่อยๆในการทำ version mapping เนาะก็เมื่อกี้พูดไปแล้วจบไปกับเรื่องว่า mapping คืออะไรแล้วอุปกรณ์สิ่งที่ต้องเตรียมตัวเครื่องมือในการทำ version mapping มันมีอะไรบ้างนะครับต่อไปก็คือเรื่องของว่าปัญหาที่พบกันบ่อยในการทำ version mapping นะครับผมโทษด้วยนะครับทำไมโอเคแต่ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะพูดว่าปัญหาเกี่ยวกับทำ version mapping คืออะไรอย่าลืมนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับนี่เราพาเข้าไปครึ่งคลาสครึ่งเวลาของคลาสที่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับลงทะเบียนด่วนเลยนะครับที่ QR code ทั้ง2ฝั่งด้านบนนะครับผมนะฮะก็กลับมาที่เรื่องปัญหาที่พบบ่อยในการทำ version mapping นะครับโอเคอันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของการคิดคำนวณค่าความสว่างนะครับคือโอเคคือไอ้ค่าความสว่างพวกนี้เนี่ยมันคำนวณจากอะไรเนาะก็อย่างที่พี่บอกไปเนาะมันคำนวณจากระยะขนาดภาพที่เราต้องการจะฉาย
ระยะจากเครื่องจนถึงแคนวาสที่เราจะฉายนะครับ รวมถึงบรรยากาศของแสงสว่างโดยรอบด้วยนะครับ ยิ่งข้างนอกมีแสงเยอะเนี่ยโปรเจคเตอร์เราก็ต้องสู้แสงพวกนั้น ฉะนั้นเนี่ยการทำ position mapping ที่ดีนะครับ คือการควบคุมแสงโดยรอบให้ได้นะครับสองเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการคิดคำนวณโปรเจคเตอร์นะครับหรือว่าระยะฉายต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องรู้นะครับว่าขนาดอย่างที่บอกไปเราต้องรู้ขนาดภาพเราต้องรู้ขนาดแต่เราต้องรู้ระยะฉายจริงๆที่เราสามารถเอาเครื่องไปวางได้ ไม่ใช่ว่าเรายังไม่เคยไปสถานที่จริงเลยแค่คิดมโนภาพขึ้นมาว่าโอ้เราน่าจะฉายขนาดประมาณ10 เมตรคูณ10 เมตรนะแคนวาสนี้ฉะนั้นโปรเจคเตอร์ที่เราใช้น่าจะตั้งประมาณนี้แต่พอไปถึงสถานที่จริงๆดันมีร้านค้าหรือว่ามีบูธหรือมีสัญญาณการขโมยอะไรบางอย่างที่กั้นไม่ให้เราวางโปรเจคเตอร์ตรงที่เดียวกันได้ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพาตัวเองเนี่ยไปในสถานที่จริงเพื่อไปดูขอบเขตและข้อจำกัดของการติดตั้งโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็เอาสิ่งเนี้ยมาคิดคำนวณผ่านแคลคูลเลเตอร์ต่างๆนะครับของแต่ละแบรนด์ของโปรเจคเตอร์ที่เราจะใช้นะครับอืมอย่างไอ้รูปขวามือเนี่ยพี่ก็ได้โจทย์มาว่าเนี่ยจะต้องฉายภาพบนพื้นเนาะความยาว15 เมตรคูณความกว้าง3 เมตรโดยที่พี่เนี่ยจะต้องติดโปรเจคเตอร์ทั้งหมด3 ตัวบนเพดานแล้วยิงภาพลงมาบนพื้นนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดว่าโหซีลลิ่งหรือว่าค่าความสูงของเพดานนะมันสูงเท่าไหร่แล้วเมื่อติดโปรเจคเตอร์ให้โปรเจคเตอร์หย่อนลงมาโปรเจคเตอร์จะทำให้ความสูงเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วมันจะ สายพอไหมแล้วมันจะต้องติดยังไงแล้วจะต้องเปลี่ยนเลนส์โปรเจคเตอร์ไหมเนี่ยคือเรื่องพวกเนี้ยก็เราก็ต้องคำนึงถึงเสมอนะครับอืมความยาวของสายโปรเจคเตอร์นะครับอันเนี้ยเป็นเรื่องเป็นเป็นปัญหาเสมอเลยนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเมื่อน้องๆเมื่อถึงวันหนึ่งที่อาจหลายๆคนอาจจะไม่ให้ความสนใจกับการทำ position mapping เนอะวันหนึ่งเนาะก็คิดว่าการเอาโปรเจคเตอร์ไปตั้งห่างจากคอมพิวเตอร์ของเราประมาณสัก30 เมตรเนี่ยเราก็แค่เดินเข้าห้างแล้วก็เดินไปบอกว่าพี่เอา HDMI 30 เมตรหน่อยเขาก็จะหยิบ HDMI 30 เมตรมาให้แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเมื่อน้องเนี่ยกลับไปที่กลับไปที่เครื่องตัวเองแล้วเสียบปุ๊บเสียบกับทั้งสองที่เนี่ยในระยะ30 เมตรเนี่ยปรากฏว่าน้องจะค้นพบว่าน้องโดนหลอกขายเพราะว่าจริงๆแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละสายสัญญาณพวกเนี้ยมันก็จะมีข้อจำกัดของมันที่แตกต่างกันออกไปสาย HDMI ที่เราอาจจะเคยเห็นกันพวกเนี้ยมันก็อาจจะความความไกลสุดมันอาจจะได้สัก20 เมตรอะไร15 เมตรเนี่ยเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าเอ้ยมันมีสายสัญญาณอะไรที่เหมาะแล้วไอ้ระยะระหว่างเครื่องกับตัวโปรเจคเตอร์เรามันห่างกันขนาดไหนนะครับต่อไปคือสิ่งที่เรียกว่า projection shadow area โอ้โหชื่ออย่างเท่มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าการตกเงานะครับการตกเงา สมมุติวันหนึ่งที่เราจะต้องไปฉายโปรเจคเตอร์ลงบนพื้นที่หนึ่งเราก็ต้องมาคิดคำนึงแล้วว่าเราอาจจะเห็นภาพว่าโอ้ภาพกราฟิกมันเต็มพื้นที่เลยแต่เราลืมไปว่าไอ้บนพื้นที่นั้นมันมีส่วนนูนส่วนเว้าส่วนแยงออกมาแล้วเวลาที่เราตั้งโปรเจคเตอร์เนี่ยมันเป็นกฎของแสงเลยเนาะก็แสงมาจากทิศทางไหนเงามันก็จะต้องตกกระทบและทอดยาวไปทางนั้นนะครับเช่นกันก็คือสมมุติว่าเราฉายโปรเจคเตอร์ไปที่หนึ่งมันมีอะไรนูนออกมาบังมันก็อาจจะเกิดการตกเงา เช่นว่าแบบตรงหน้าต่างมีระเบียงพอฉายไปปุ๊บระเบียงตกเงาไปอยู่หน้าต่างข้างล่างระเบียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเราก็ต้องมาคิดคำนวณคิดคำนึงว่าเฮ้ยโปรเจคเตอร์มันควรตั้งตรงไหนกันแน่ที่มันจะทำให้ไม่เกิดการตกเงาแล้วได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของภาพที่มันออกมาอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคเมื่อกี้จบไปแล้ว2 เรื่องเนาะฮาร์ดแวร์นะครับซอฟต์แวร์ในส่วนต่อไปคือเรื่องของกระบวนการคิดคอนเทนต์นะครับว่าโอเค ตอนนี้เราพร้อมมากแล้วสมมุติว่าเราพร้อมมากที่เรามีอุปกรณ์ทั้งหมดมีโปรแกรมทั้งหมดนะต่อไปคือเราจะคิดจะสร้างภาพต่างๆมันออกมายังไงนะครับผมซึ่งก็จะอยู่ในบทเรียนที่ชื่อว่า Content Creation for Projection Mapping นะครับวิธีการสร้างภาพหรืองานออกแบบสำหรับการทำ Projection Mapping นะครับโอเคเมื่อกี้ทุกคนคงแบบว่าเอ่อ
ฟิคิดว่าทุกคนหลายคนอาจจะสมองช้ำไปกับเรื่องของภาษาทางเทคนิคที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็น projection mapping อะไรไปพอสมควรแล้วเนาะเราจะดึงทุกคนกลับมานะดึงทุกคนกลับมาแล้วก็เราจะกระโจนตัวเองไปอีกฝากฝั่งหนึ่งของการทำ projection mapping ก็คือการเรียนรู้กระบวนการคิดในการสร้างภาพเคลื่อนไหวหรือสร้างคอนเทนต์พวกนี้นะครับในการทำ projection mapping นะครับฉะนั้นเช่นกันตั้งใจฟังให้ดีนะครับตั้งใจฟังให้ดีเพราะว่าบางอย่างมันก็อาจจะเป็นศัพท์ใหม่ๆของน้องๆด้วยนะครับผมโอเค Design process หลักๆมันมีอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับในการทำ projection mapping ครับนะครับ3เรื่องหลักๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือการที่จะสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าเอา design process ที่เป็นแก่นของมันก่อนมีอยู่3เรื่องหลัก1นะครับคือการคิดคอนเซปต์ของตัวงานการเซตท็อปิกอะไรบางอย่างนะครับเซตท็อปิกคิดคอนเซปต์ขึ้นมานะครับ ideation การคิดคอนเซปต์อะไรพวกนี้นะครับกระบวนการมีหลากหลายมากมายนะครับหลากหลายมากมายซึ่งก็หลายคนอาจจะเด็กน้องๆหลายคนอาจจะเคยทำเป็น mind mapping เนาะหรือบางคนอาจจะเรียกว่ามันว่า brainstorming นะครับสมมุติว่าเราได้โจทย์หนึ่งมาเราก็เอาโจทย์นี้วางไว้ตรงกลางแล้วก็กระจายโจทย์นี้เป็นคำต่างๆทั้งคำทั้งภาพทั้งอะไรก็แล้วแต่กระจายตัวไปทำไมก็เพราะว่าเราต้องการที่จะ1คือ to explore possibility คือเราต้องการที่จะค้นหาความเป็นไปได้ต่างๆในการที่จะสื่อสารจากโจทย์หรือว่าคำนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เราต้องการที่จะลองไปหาเรียกว่างานตัวอย่างแล้วกันงานที่แบบที่เขาเคยทำมาอาจจะภายใต้โจทย์หรือภายใต้คอนเซ็ปต์ประมาณเนี้ยแล้วเรารู้สึกเฮ้ยมันแมทช์กับเราอยากจะลองเอางานของเขาเนี่ยมาเรียกว่ามาพัฒนามาแอพพลายมาปรับรูปแบบให้เป็นในแบบฉบับของเรานะครับอันที่3คือเพื่อที่จะกลั่นกรองและพัฒนาให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นไอเดียไอเดียตั้งต้นของเราให้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเพื่อมองหามุมมองใหม่ๆในการนำเสนอคำนั้นด้วย motion graphic สำหรับการทำ projection mapping เนี่ยคือนะครับนะครับสำคัญมากๆเลยคือไอ้คำว่า architectural affinity นะครับหรือการคิดคำนึงถึงความเชื่อมโยงระหว่างภาพและพื้นผิวบนสถาปัตยกรรมหรือว่าพื้นผิวบนวัตถุอะไรก็แล้วแต่ของพวกนี้ไอ้พวกกราฟิกพวกนี้มันต้องสอดคล้องกับพื้นผิวที่เราฉายลงไปอย่างเช่นงานนี้ของบริษัทที่ชื่อว่า Dark Unit นะครับเขาก็ฉายภาพลงบนเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นอาคารปราสาทนะครับเขาก็เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะแบ่งพาร์ทภาพกราฟิกอันนี้คือง่ายๆเบสิกก่อนเลยเราแบ่งพาร์ทได้ไหมแบ่งพาร์ทถูกต้องไหมนะครับนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งของ projection mapping ของกลุ่มDark Unit นะครับเนี่ยเขาก็จะแบ่งพาร์ทตุ๊ก area mask ต่างๆตรงนี้ปุบตรงนี้โผล่ตรงนี้ปุบเอาแค่ตรงนี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนทำให้ได้นะครับการเล่นกับเงาและพื้นที่นะครับสมมุติว่าเหมือนที่พี่บอกนะสมมุติว่าถ้าอย่างอันเนี้ยถ้าสมมุติไฟลองนึกภาพว่าถ้ามันมีสปอตไลท์ที่ส่องตัวอาคารเนี้ยเหมือนเราเอาไฟฉายส่องอาคารเนี้ยมันจะเกิดเงาประมาณไหนได้บ้างการตกกระทบมันจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับเบสิกนี้ก่อนนะครับ2นะครับ2ก็คือเรียกว่าเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องการควบคุมแสงนะครับprojection light on surface and screen การเลือกใช้แสงแล้วก็การเลือกใช้สีแล้วก็สิ่งที่เราต้องคิดขอโทษด้วยครับสิ่งที่ต้องคิดคำนึงก็คือว่าภาพที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยที่เราทำกราฟิกมันไม่ได้เหมือนภาพที่อยู่บนสถานที่จริงนะครับอันนี้ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเผื่อใจและคิดคำนึงกันหน่อยว่าทุกครั้งที่เราทำภาพบนหน้าจอเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นดังเราหวังบนสถานที่จริงนะครับเช่นว่าเราเนี่ยทำภาพสีปกติเลยทำภาพสีปกติแต่ว่าพื้นผิวที่เราฉายเนี่ยมีสีที่เป็นสีน้ำตาลสีเขียวฉะนั้นการที่เราฉายภาพสีแดงลงไปบนสีเขียวหรือว่าลงบนสีน้ำตาลบางทีสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นสีแดงเนาะฉะนั้นเนี่ยนี่มันอาจจะเป็นข้อจำกัดแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของการทำ projection mapping นะครับเนี่ยอยากให้ดูอย่างด้านซ้ายเนี่ย
เอ่อเป็น motion mapping เป็นการทำคอนเทนต์บนหน้าจอลักษณะจะเป็นสีประมาณนี้พอไปฉายจริงหลายๆอย่างก็ถูกดรอปลงเห็นไหมเพราะว่าตัวอาคารก็เป็นสีเหลืองอะไรประมาณนั้นความ saturation แล้วก็ brightness ต่างๆที่เราเห็นบนหน้าจอมันอาจจะต่ำลงจากที่เราเห็นที่เราทำมานะครับบนสถานที่จริงฮิวฮิวหรือว่าไอ้ผ้าสีพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตาม material ที่เราฉายลงไปบนนั้นด้วยนะครับอันนี้เราก็ต้องเผื่อใจไว้นะครับ เรื่องของค่าความเร็วในการทำ position mapping ความเร็ว speed of position graphic คืออะไรนะครับคือเมื่อเราอยู่บนหน้าจอเราก็คงรู้สึกว่าโอ้มันก็เลื่อนเร็วปกติอะไรเงี้ยแต่พอไปสถานที่จริงแล้วครับไอ้ความเร็วที่พี่ว่าเนี่ยมันคือการเทียบตัวเองกับสเกลของขนาดสถานที่บางทีที่เราเห็นในหน้าจอดูเคลื่อนที่ช้าๆไปถึงสถานที่จริงมันอาจจะดูไวมากโอเคความไอเรื่องของระยะเวลามันเท่ากันแหละแต่ด้วยความรู้สึกของเราเวลาเราเห็นอะไรบางอย่างที่มันใหญ่ๆแล้วมันขยับไปเลยมันจะทำให้เหมือนเราหลอกตัวเองว่ามันไวมากๆฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็สำคัญนะครับสเกลนะครับสเกลหรือว่าขนาดของการทำคอนเทนต์สเกลเราก็ต้องมาคิดคำนึงนะครับลองจินตนาการว่าถ้าตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสถานที่นั้นแล้วเห็นภาพเห็นอะไรบางอย่างมันที่มันเล็กหรือว่ามันใหญ่มากๆเราจะรู้สึกยังไงเราก็ต้องนึกด้วยเพราะว่าการทำ motion mapping เนี่ยมันอ้างอิงกับของจริงเนาะกับสเกลจริงด้วยฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจินตนาการดูว่าถ้าเราทำภาพนี้เมื่อเราไปอยู่ตรงนั้นมันจะเกิดความรู้สึกยังไงเมื่อเทียบกับตัวเราขนาดของตัวเราวะอะไรประมาณนั้นนะครับเทคนิคอื่นๆนะครับเทคนิคอื่นๆในการทำอย่างที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะเมื่อย้อนกลับไปว่าซอฟต์แวร์ในการทำ motionในการทำคอนเทนต์สำหรับการทำ motion mapping มันซอฟต์แวร์มันใช้อะไรได้บ้างเนาะจริงๆเราก็อยากจะบอกว่ามันสุดท้ายแล้วการทำ motion mapping มันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับบางคนก็อาจจะทำเป็น 2D ในโปรแกรมที่ชื่อว่า After Effects บางคนอาจจะทำเป็น 3D ในโปรแกรมที่ชื่อว่า Cinema 4D นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็แล้วแต่คนบางคนอย่างที่พี่เอามาให้ดูเนี่ยนี่คือเทคนิคการเขียนการวาดแบบเฟรม by เฟรมซึ่งน้องๆบางคนอาจจะมี iPad อยู่ที่บ้านน้องอาจจะมี iPad อยู่ที่บ้านก็อาจจะใช้ Procreate ในการเขียนในการวาดขึ้นมาก็ได้แล้วก็หาวิธีที่จะทำให้เขาเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ได้นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบเป็นลักษณะแบบถ่ายทำจริงๆเลยอย่างอันเนี้ยทางดักยูนิตเนี่ยบริษัทดักยูนิตเนี่ยเขาก็ทำเป็นสิ่งที่เราเห็นขวามือเนี่ยคือเป็นเวทีคอนเสิร์ตของวงไทยวงหนึ่งแล้วกันเขาก็ทำเป็นโมเดลรูปหัวใหญ่ๆขึ้นมาสีขาวเนาะสีขาวขึ้นมาสิ่งที่เขาทำเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยก็คือเขาปริ้น 3D หรือว่าหล่อตัวหัวเนี่ยขึ้นมาแล้วก็หาวิธีกรรมวิธีในทางวิทยาศาสตร์ในการทดลองอะไรเงี้ยเอาน้ำโรยเอาไฟเผาเอาสีเทแล้วก็เอากล้องจับภาพตัวหัวเนี้ยพอจับภาพเสร็จปุ๊บเอาไปเข้าโปรแกรมแต่งสีอะไรนิดหน่อยแล้วก็เอามาฉายลงบนหัวที่เป็นหัวใหญ่จริงๆบนคอนเสิร์ตอะไรประมาณนั้นก็ได้ก็คือว่าเราฉายภาพเราถ่ายภาพจริงๆด้วยกล้องครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องให้มันถูกบริบทกับขณะกับเรื่องของเชฟฟอร์มรูปร่างรูปทรงนะครับของพื้นผิวที่เราจะฉายลงไปนะครับสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องซาวด์ก็คือเรื่องเสียงฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่จะมีโจทย์ในถัดไปเนี่ยในการส่งตัวคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็มันก็จะไม่ได้มีแค่เรื่องของภาพนะครับแต่การทำ motion mapping ที่ดีนะครับมันจะต้องมีเสียงที่ประกอบกันไปด้วยนะครับอย่างเช่นโปรเจกต์นี้นะครับของLimelight นะครับชื่อโปรเจกต์ชื่อว่า Interconnection นะครับลองไปดูครับเนี่ยเห็นไหมมีเสียงของความสุดที่เส้นสายมีความเทคโนโลยีเห็นไหมเขาจะเป็นเสียงแบบเทคโนโลยีหน่อย
มีอะไรผุดขึ้นมามันก็จะมีเสียงเหมือนมันหมุนผุดผุดเปียดมัดขึ้นมาอะไรอะไรประมาณนี้นะครับหรืออีกผลงานหนึ่งนะครับเป็นเกสของ BPMT 2021เหมือนกันนะครับชื่อทีมชื่อว่า Design Kit นะครับลองไปดูกันครับพยายามจะมีอะไรแบบปุดบิดทำให้อาคารมันแตกออกมาอะไรเงี้ยเขาก็ต้องใส่ซาวด์เอฟเฟกต์ไปครูพี่เฟียสแล้วก็ทีมงานฟ้าใหม่และทีมงานคอมเพติชันทุกคนนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วเราก็จะรอดูผลงานของทุกคนนะคะ อยากทำอะไรลองทำมาลองสร้างสรรค์มานะคะ จะมีเว็บไซต์อะไรมีรายละเอียดต่างๆส่งให้ลองหาข้อมูลเพิ่มลองไปเซิร์ชดูข้อมูลเพิ่มเราสนใจในเรื่องลิขสิทธิ์ความเป็นตัวของตัวเองการสร้างผลงานที่เป็นของตัวเองจริงๆนะคะก็งั้นครูขออนุญาตปิดการเวิร์กช็อปของYouth Projection Mapping Competition 2022 วันนี้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ